นน่ะไปลองเครื่องเบิ่งว่ามันใช้ได้อยู่บ่เพิ่นเอาเศษพาออกหมดแล้วค่ะโอ้ยบ่น่าเชื่อเลยบ่ตีเนาะค่ะเนาะถ้าเอ้ยก็นึกว่าเป็นตะเลอนี่น่ะล่องนำกันมาเป็นคอนโวยเพิ่นมาเป็นเรือเอ้ยตุ๊กตาลำเดียวหมู่เพิ่นไป3มื้อที่แล้วแล้วค่ะเธอเอ้ยยังอยู่ที่เก่าอยู่แฟนก็น่ะลองเครื่องเบิ่งว่ามันใบพัดเรือเป็นแบบเด้อเต้นก็ได้ฮักออกหมดเลยนะคะเพราะได้อัปเบรกหมดเต้น